birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ขอให้หมามีมีความสุขมากๆนะคะน่ารักเขียนว่า Happy birthday darling มามีเย้มามีกี่ขวบเนี่ย5 ขวบเหรอ เฮ้ย5 ขวบนี่ เปล่าแค่นั้นเปล่าด้วย ไปวิเปล่าขอบคุณครับผมนี่ค่ะมีเครื่องคืออะไรอะคะเป็นผลไม้เป็นสตรอเบอรี่ขอบคุณป๊านะครับแล้วก็ขอบคุณเด็กๆด้วยขอบคุณเป็นนมขอบคุณแคนนอนขอบคุณอินดี้ด้วยครับผมขอบคุณครับแล้วตกลงวันนี้วันเกิดใครใช่เหรอแล้วไหนบอกว่าวันเกิดป๊าไม่ใช่แล้วเหรอตกลงวันเกิดใครวันเกิดมีหรือป๊าวันเกิดป๊าแล้ววันเกิดนี้เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ โอเควันเกิดมีถึงมาเลยโอเคไหมโอเค2ไหนเอาอันไหนบ้างนะกินเหรอสตรอเบอรี่ด้วยเหรอไม่เอาบลูเบอร์รี่แล้วใครเอาช็อกโกแลตมาเอาไหมอินดี้เอาช็อกโกแลตไหมเอาผลไม้ด้วยนะเค้กด้วยนะกินไหมกินเยอะๆนะตกลงไหมง่วงก็ง่วงอยากกินมันติดสลับข้างในเด็กๆมารอกินกันแล้วเป็นร้านที่แผ่นช็อกโกแลตใหญ่มากจริงๆกูเขียนไม่พอเลยเขามีชิ้นใหญ่อยากกินใช่ไหมเอาไหมเค้กไหมลูกได้เอาไหมกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมเก่งด้วยเก่งแฮปปี้เบิร์ดเดย์อร่อยไหมครับลูกที่ได้แบบนี้เอาอีกไหมลูกแม่เอาอีกไหมหม่ำปะอร่อยเอาอีกนะเอาอีกนะเอาเก่งก่อนเก่งสุดยอดไปเลย